de euros. La limpieza de colegios, de espacios culturales, de espacios deportivos, pues otros 43 millones. Y aumentando el número de traumatismos, el número de la presión sobre urgencias por las caídas sobre el hielo. Así que mucha precaución, desde luego, evitar ante todo salir de casa, aunque sea caminando, porque realmente, con este frío que está haciendo temperaturas bajo cero, es muy... Se trata de evitar imágenes como estas, estanterías vacías en algunos supermercados. และนี่คือสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะหลังจากเกิดพายุฟิโลเมนาวันนี้ก็คือเหตุการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่ายังมีรถที่ยังจอดค้างอยู่ไม่ได้มาเอารถเจ้าของรถยังไม่มาเอารถนะคะก็ประมาณเมื่อเช้าดูข่าวประมาณ700คันหิมะเริ่มละลายไปเยอะแล้วรถก็สามารถวิ่งบนหิมะได้แล้วก็ตามเส้นทางต่างๆเขาก็จะมีการกวาดหิมะไปทำให้ตอนนี้ผู้คนเริ่มเดินทางเริ่มสัญจรอะไรได้ปกตินะคะก็แต่รถไฟใต้ดินนะคะยังคงเปิดให้บริการ24ชั่วโมงรถไฟเองก็สามารถเปิดให้บริการแล้วเนาะวิ่งได้เหมือนเดิมแล้วก็สนามบินก็เปิดแล้วเหมือนกันก็มีผู้คนที่ตกค้างอยู่ในสนามบินแล้วจะเดินทางเนี่ยเยอะมากต้นไม้เห็นไหมคะไม่มีหิมะแล้วหิมะโล่งแล้วนะรถจากข้างหลังก็ไม่มีหิมะแล้วเหมือนกันอันนี้คือเม็ดเกลือนะคะที่เขาเอามาโรยเอาไว้เพื่อจะกัดหิมะให้ละลายนะคะนี่แล้วเมื่อเช้าเราดูข่าวว่าสิ่งที่เขาเตือนให้ระวังก็คือให้ระวังบนหลังคาเห็นไหมโอ้ไม่เห็นนู่นพวกหลังคาตามตึกต่างๆอะไรทั้งหลายแหละจริงๆเขาบอกว่าให้เดินห่างออกมานะคะเพราะว่าบนหลังคามันจะมีหิมะค้างอยู่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งเราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะหล่นหิมะจะละลายแล้วมันจะหล่นมาตอนไหนซึ่งเมื่อเช้าที่ดูข่าวมันก็มีหลายที่นะคะที่แบบมันถล่มลงมาแล้วดีที่ไม่โดนผู้คนทำให้ได้รับบาดเจ็บก็ยังดีที่ระวังก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาเจอหิมะอะไรแบบเนี้ยแล้วพยายามที่จะเดินหลีกเขาเรียกว่าหลีกให้ห่างไกลจากตัวตึกอะไรเงี้ยจะเป็นดีที่สุดค่ะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเหมือนลานไอสเกตจะเดินรอดไหมเนี่ยฉันจะลื่นไหมภาวนาอย่าให้ลื่นเลยนะไม่อยากจะจับกบแต่มันลื่นจริงๆคุณเอ้ยเดินลำบากโอ้ยต้องเดินเหมือนย่องเหมือนคนแก่เดินยากจังนี่ต้องเดินบนที่เป็นเหมือนยังเป็นหิมะยังไม่แข็งนะเนี่ยเดินตรงก้อนน้ำแข็งไปได้เลยมันลื่นมากทางที่เป็นอย่างเงี้ยถึงจะเดินได้ไม่ลื่นเนี่ยเกาะขอบเอาแล้วกันเดินตามรอยเท้าคนอื่น
และที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังเรานี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เรนาโซเฟียนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งอีกแห่งหนึ่งของเมืองมาดริดนะคะซึ่งใครมาเมืองมาดริดเนี่ยนอกจากไปพิพิธภัณฑ์ปราโดแล้วจะต้องแวะมาที่พิพิธภัณฑ์เรนาโซเฟียเช่นกันนะคะแล้วดูสิคะตอนนี้เงียบสนิทไม่มีผู้คนนะคะและนี่ที่เห็นเป็นเต็นท์ยาวๆนี่ปกติเป็นลานไอซ์สเกตนะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินไปเล่นแล้วไงตรงนี้มีร้านน้ำแข็งเต็มเลยดูไม่ต้องไปเสียเงินเล่นลานไอซ์สเกตละตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกันฟรีด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันอยู่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานตลอด24ชั่วโมงเลยเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ผู้คนนะคะแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นตึกอะไรอะตึกครึ่งวงกลม นั่นแหละก็คือสถานีรถไฟอโตชานะคะเป็นสถานีรถไฟหลักของเมืองมาดริดนะคะคือไม่ว่าจะเป็นรถไฟที่วิ่งในเมืองวิ่งข้ามเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาที่สถานีนี้ถ้าเกิดเปรียบกับบ้านเรามันก็เหมือนสถานีหัวลำโพงบ้านเรานั่นแหละค่ะตอนนี้ก็สถานีรถไฟก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วเหมือนเดิมนะคะคนก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมแล้วก็แต่สวยเนาะยามค่ำคืนแล้วดูสิถนนไม่มีหิมะแล้วรถวิ่งได้ตามปกติเหมือนเดิมทำงานกันเร็วมากบนทางเท้าที่เป็นถนนใหญ่เห็นไหมก็ไม่มีหิมะเท่าไหร่แล้วไม่ใช่แค่การบันทึกไว้ว่าหิมะครั้งนี้เป็นหิมะประวัติศาสตร์ของเมืองมาดริดนะคะอาทิตย์นี้เขาจะบันทึกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าจะเป็นปีที่มีอุณหภูมิลดต่ำสุดเหมือนกันของเมืองมาดริดก็คือเขาบอกว่าจะประมาณ-8 ถึง-11 องศาซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับใจกลางเมืองมาดริดมาก่อนก็ตอนนี้ก็ถือว่าเย็นนะแต่ยังพอทนได้เพราะว่าตอนนี้มันประมาณสัก1หรือ0หรือ-1ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยก็ยังพอทนได้นะก็เราจะมาดูกันซิว่ามันจะอุณหภูมิ-10 -11 องศาจริงเหมือนตอนเกิดหิมะประวัติศาสตร์หรือเปล่าพร้อมรับความหนาวเต็มที่แล้วล่ะ
mojarse. En mi tierra también levantan igual la piedras. capa de agua congelada. Sí, verdad, es que soy medio vasco. Ya sabes que los de Bilbao nacemos incluso en Almería. Voy a tirarlo ahí. Yo creo que este sí que va a romper la capa de hielo. A ver, Mira. venga. Wow, pues no. No, ¿Lo habéis no, visto? no la rompe. Lo ha roto. Oye, lo ha roto. Un poquito. Para hacer algo tan elemental como cocinar, limpiarse. ¿Qué te parece esta idea? Pues hay que resolver, así que ya les contaré. Bueno, pues ya hemos visto a esta vecina de Morata de Tajuña que es...